ฉันชื่อน้ำเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ฉันอาศัยอยู่ในหอพักหญิงแห่งหนึ่ง หอพักแห่งนี้ตั้งอยู่ในย่านชุมชนเก่าแก่ของเมืองนครราชสีมา หอพักแห่งนี้เป็นอาคารสูง3 ชั้นทาสีเหลือง ตัวอาคารทรุดโทรมประตูหน้าต่างผุพัง บรรยากาศภายในหอพักเงียบเหงาและมีกลิ่นเหม็นอับชื้น ฉันอาศัยอยู่ที่ชั้น2 ห้องหมายเลข201 วันหนึ่ง ฉันกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้อง ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้อง ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นนักศึกษาคนอื่นที่เดินผ่านมา แต่พอฉันเงยหน้าขึ้นไปมองก็ไม่เห็นใครเลย ฉันจึงคิดว่าตัวเองคงหูฝาดไปเอง แต่หลังจากนั้น ฉันก็เริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้องบ่อยขึ้น บางครั้งก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ เสียงคนหัวเราะ บางครั้งก็ได้ยินเสียงเปิดปิดประตู เสียงเคาะประตู บางครั้งก็ได้ยินเสียงลากของหนัก ฉันเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมา ฉันไม่กล้าอยู่คนเดียวในห้องในตอนกลางคืน ฉันต้องเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดเวลา ฉันมีเพื่อนร่วมหอพักชื่อฝน ฝนเป็นนักศึกษาสาวรุ่นพี่ เธอเป็นคนใจดีและอบอุ่น ฝนอาศัยอยู่ห้องข้างๆห้องฉัน วันหนึ่ง ฝนเล่าให้ฉันฟังว่า เธอเคยได้ยินเสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้องของเธอ เธอคิดว่าอาจเป็นนักศึกษาคนอื่นที่เดินผ่านมา แต่พอเธอเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็ไม่เห็นใครเลย เธอจึงคิดว่าตัวเองคงหูฝาดไปเอง ฉันเล่าให้ฝนฟังว่า ฉันเองก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินผ่านหน้าห้องเหมือนกัน ฝนบอกว่าเธอเคยได้ยินเสียงร้องไห้ เสียงหัวเราะ เสียงเปิดปิดประตู เสียงเคาะประตู เสียงลากของหนักเหมือนกัน ฝนเป็นนักศึกษาที่เชื่อเรื่องผีอยู่แล้ว เธอจึงเล่าให้ฉันฟังว่าเธอเคยเห็นผีในห้องหมายเลข201มาก่อน เธอบอกว่าผีผู้หญิงคนนั้นสวมชุดนักศึกษาสีขาว เธอมีใบหน้าที่เศร้าส้อย ฉันฟังฝนเล่าก็รู้สึกกลัวขึ้นมาเหมือนกัน แต่ฉันก็พยายามไม่แสดงออกให้ฝนรู้ ฉันตัดสินใจไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา เกี่ยวกับเรื่องเสียงผีที่ได้ยิน อาจารย์เล่าให้ฉันฟังว่า หอพักแห่งนี้เคยเกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นเมื่อหลาย10 ปีก่อน มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งถูกฆ่าตายในห้องหมายเลข201 วิญญาณของเธอจึงยังคงวงเวียนอยู่ในหอพักแห่งนี้ อาจารย์บอกให้ฉันลองย้ายออกจากหอพักแห่งนี้ดู เพราะกลัวว่าฉันจะได้รับอันตราย ฉันจึงตัดสินใจย้ายออกจากหอพักแห่งนี้ทันที ฉันย้ายไปอยู่หอพักใหม่ที่มีบรรยากาศดีกว่า และไม่ได้ยินเสียงผีอีกเลย แต่แล้ววันหนึ่ง ฉันก็ฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสวมชุดนักศึกษาสีขาว เธอมีใบหน้าที่เศร้าส้อย เธอบอกกับฉันว่าเธอคือฝน เธอเล่าให้ฉันฟังว่า เธอถูกแฟนหนุ่มฆ่าตายในห้องหมายเลข201 เธอบอกว่าเธออยากขอความช่วยเหลือจากฉัน เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน ฉันตื่นขึ้นมาจากฝันด้วยความตกใจ ฉันตัดสินใจกลับไปที่หอพักเก่าอีกครั้ง เ
พื่อหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ตั้งแต่วันนั้นไป ฉันเริ่มสืบหาความจริงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหอพักแห่งนี้ ฉันได้เจอกับคนที่เคยอยู่ในหอพักนี้ ในช่วงเวลาที่เหตุการณ์โศกนาฏกรรมเกิดขึ้น ส่วนใหญ่คนไม่อยากพูดถึงเหตุการณ์นั้น แต่ก็มีคนบางคนที่ยินดีที่จะแบ่งปันประสบการณ์ของเขา หลังจากที่ได้รับข้อมูลจากทุกคน ฉันตัดสินใจที่จะเข้าไปในห้อง 201 เพื่อตรวจสอบเอง ที่นั่น ฉันได้รู้ถึงประสบการณ์แปลกๆที่ทำให้ผู้คนเชื่อว่ามีวิญญาณในที่นี้ โดยในห้อง ฉันพบกับของสะสมของนักศึกษา คนใดคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่นี่ มีดินสอ กระดาน และรูปภาพที่แสดงถึงความทรงจำของเธอ พอฉันมองดูรูปภาพนั้น ก็ต้องตกใจมาก เมื่อรูปที่ฉันเห็นคือรูปของฝน ที่เคยอยู่ห้องข้างๆเธอนั่นเอง ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ครับ